My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. Today we are watching Design episode 7. It's a long one. It's an hour and 22 minutes or something like that, give or take. So yeah, it's a long one. And on YouTube, we don't have any restrictions on these. All we need to do is send in that we are reacting to it and get them to unlock it. And yeah, there is one restriction. We have to make it a reaction video. We can't just sit here being quiet and say, or even worse, just walk out the room. That is not a reaction video. A reaction video is when you try and talk about stuff that is going on or give an afterword or an intro or all of that. If you want to watch this series without someone talking over the series, it is free on YouTube. I have left a link on to the channel that is free on YouTube in the description box. Go and watch it there if you are gonna comment that why do you talk so much, because that's the only thing they ask of me in these. I'm gonna comment stuff. That's just what's gonna happen. Anyway, moving on. Next on the agenda. Yes, I have a new filming setup. If you haven't watched my other reaction, if you're only here for this reaction, thank you for supporting this reaction. Great to have you here. Keep up the watch time for me, please, because that's the greatest thing on YouTube algorithm. And if you want to do all the other YouTube things, you could do that too. So yeah, I have a new filming setup. I'm still not quite used to where I should look for it to look natural. So I look at you and not into the distance. Weirdly, I try, but I don't know if I hit the mark. So yeah, I also don't know how I feel about you seeing all of my body almost, but whatever. And because of new filming setup, better quality uh, pictures, you can now see how my hair looks when it's newly washed. Yes, this is my natural hair. All it's done is air dried. Yes, it is this long. I know. Mm, Newly washed hair is not my favorite because of all of the flyaways thingies that's going on, but it's just what it is. So yeah, but it's all natural. This is my natural hair. This is my natural hair color. It's air dried. Nothing fancy about it. It is what it is. I just thought that I should get that out of there because I know some people have commented on my hair, even with my crappy video quality that I had before, that it was amazing, and this is how it looks in real life. You're welcome. That's the bad part of getting a better filming setup and better picture quality, is that I can't hide anymore. I mean, I thought it was a big step up getting good lighting, but I could hide a little bit more, but now I can't do that. Anyway, moving on to the actual episode. I thought I would just get all of those things out there. So last time, no, Paya is his name. The Garuda? Did I get that right? I think I got that right. I'm not sure. The Birdman. He kind of made Tarn really pissed because he went after the doctor because he found this book where the doctor was drawn in, and it says that he was a Naga, and it confirmed all my things that yes, he's a Naga, and stuff like that. So yeah. But he went after him and he wasn't, I was like, how are you in special investigations when you do have zero subterfuge? Like zero.
he just went after him. There was no planning involved. There was no, yeah, it was just, okay, you do you. So yeah, that was something. Um and they were at odds ends all these episodes. I think Paya knows that what he's feeling for Tarn. He has like deep feelings for Tarn, and I know he's probably pretty aware of them. Tarn is a lot more standoffish because we found out that his first and only girlfriend, boyfriend, I don't know, partner died. And because he lost his parents, also, yeah, he thinks that if he loves people, they will die. Or I don't know if he actually thinks that, or if it's more of a, if I don't want to go through that hurt again, because that is very hurtful. I am not sure. I don't know. But oh yeah, and they were at this party, and Thawne got a vision of someone might be being murdered, uh, and they're at this party because they're trying to find the cover is that they're gonna, you know, act as a bodyguard security people for the famous people there. But I think they're also there because their commander, he never told them that, but I think he wants them to observe. And if this, he's gonna ask them a gazillion question of what they saw, who was talking to who, and stuff like that, so that he can find information about this murder we saw at the second episode in the school. But I'm not sure. But I think so, maybe. So yeah, let's dive into this, and I will talk to you afterwards. Who is who? I guess we're gonna get an explanation, but I feel like I forgot someone's face again.
Uh-huh. But what does that mean? Cause it kind of freaks me out. Are you gonna like murder him and paint in his blood or what? Or like put cement on him and I don't know. But then he can't see it, so I guess he's gotta keep him alive. I might be morbid, I don't know. I don't think he will know. Okay, so they were lovers, but Cow is gonna get married. But how do they fit into the story? Have we seen these people before? I don't think we have we?
So that is art, right? I don't. Is that blood? So how did we go from paint to blood? No, that's paint. It's still paint. It's gotta be. Look at the hair. So that's after. Okay. I think. Maybe it's both? I don't know. สารวัตรครับแขก VIP น่าจะมาถึงไม่เกิน1 ชั่วโมงครับท่านกับใหญ่กลับไปประจำตำแหน่งได้แล้วรับทราบครับไอ้ท่านกูมึงเลิกตามหาผู้ชายคนนั้นเถอะมึงเจอเขาแล้วมึงจะทำไงได้วะคือมึงจะเดินไปบอกเขาเห็นภาพลางสังหรณ์ว่าเขาเป็นฆาตกรแล้วมึงจะจับเขาเหรอกูไม่ได้จะจับกูแค่อยากถามอะไรเขานิดหน่อยอย่างน้อยจะได้ระวังไว้มึงปล่อยเรื่องพวกนี้ไปบ้างไม่ได้เหรอวะเราเป็นตำรวจนะเว้ยพี่ใหญ่มึงจะปล่อยให้มีคนเจ็บคนตายเหรอวะแต่กูก็ปล่อยให้มึงตายไม่ได้เหมือนกันหลังๆมานี่มึงเกือบตายเพราะช่วยคนเพราะร่างสังหรณ์มึงกี่รอบแล้วไอ้ทาน Well มึงทำมึงไม่ทำได้เหรอมึงจำให้หลวงตาเคยบอกมึงไม่ได้เหรอว่าบางทีมึงก็ต้องปล่อยเขาไปตามกรรมของเขาบ้างเว้ยกูปล่อยไม่ได้หรอกพี่ใหญ่Yeah, I mean, if he sees it and ignores it, is he ignoring his karma and making it worse? Or ว่ามึงต้องเลือกนะเว้ยท่านศิลปะชั้นสูงจริงๆพี่พยามองอะไรอยู่หรอคะเพื่อนอะเพื่อนเหรอเฮ้ยเพื่อนมันอีวินี่วิทางนี้โอ้โหไม่ได้เจอกันตั้งนานนะแกคิดว่าแกหายสาบสูญไปละสวัสดีค่ะคุณย่าสวัสดีจ้าสบายดีนะคะย่าน่ะสบายดีแต่เราน่ะหายหน้าหายตาไปนะไม่ค่อยแวะไปหาย่าเลยอ่ะพอดีวีเพิ่งเปิดแกลเลอรี่ใหม่นะคะก็เลยจะยุ่งนิดหน่อยสวัสดีค่ะพี่พยาสวัสดีครับแล้วนี่อ๋อดูดาวนะเพื่อนรุ่น I น้อง still don't know what her thing is. สวัสดี Is ค่ะ she ดาวนะคะนี่คงจะเป็นวิเพื่อนที่พี่พยาเล่าให้ฟังเล่าอะไรเหรอคะนี่วิเพื่อนนีนะคะถ้าพี่ดาวอยากรู้อะไรอ่ะถามนีได้นะนีรู้ like? Does she want to have a relationship with Paya, or what's going on? ฉันเนี่ยขอฉันแล้วหรือยัง Sometimes it feel like she might want to. Sometimes, สมน้ำหน้าใหญ่เจอ yeah, I don't know. คุณย่าคะนีโดนลุมอ่ะช่วยด้วย I don't get it. อ้าวอะไรอ่ะไม่ใครช่วยเลยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้พยาปะวะ Everybody seems as confused as me. ผู้หญิงใช่คนเดียวที่มาหายพยาที่หน่วยปะแต่อีกคนใครวะ See, I'm not the only one. กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะกูว่าก็คงเป็นเพื่อนในพยามนั่นแหละ จากมุมผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยกูว่า2 คนเนี้ยไม่ใช่เพื่อนในพยาหรอกคนหนึ่งอะแฟนแต่คนหนึ่งอะกิ๊กทัวร์ Well, that might be a bit extreme, dude. เดี๋ยววิขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวงานใกล้จะเริ่มแล้วค่ะเดี๋ยวไปเตรียมตัวกันค่ะอ๋อจะลูกเดี๋ยวเจอกันนะได้ค่ะเจอกันแกบอกให้ทุกคนเข้าประจำตำแหน่งได้แล้วครับสารวัตรอีก10 นาทีแขก VIP จะมาถึงบริเวณงานรับทราบครับไอ้ผ่านมึงตั้งสติดีๆอย่าทำอะไรบุ่มบ่ามเลยกูรู้นะถ้ากูทำได้กูทำไปนานแล้ว
กูแยกแยะออกนะว่าไหนเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว So, is that his payback for them holding him into the station? ไม่คิดเลยนะครับว่าท่านผบเนี่ยจะส่งสารวัตรอักมาดูแลผมดีใจจริงๆที่ได้เจอ I กัน think อีก you ครั้งนะครับ requested สารวัตร it. เราคงได้เจอกันอีกบ่อยๆ ในหลายๆโอกาสครับ ผมต้องขอแสดงความเสียใจกับ I feel สารวัตร like you นะครับที่ requested ต้องสู it, ญ to เสีย be ลูกน้อง honest. คนสนิทไปเสียใจจริง ๆ เลยที่ต้องสูญเสียคนดีๆไปอีกคนหนึ่ง เขาเสียชีวิตในหน้าที่ครับ ผมก็ภาวนาให้กับผู้เสียสละทุกคนนะครับ เพราะว่าทุกคนก็คือเจ้าหน้าที่ที่รับใช้กฎหมาย Sure, you murdered him. ผมก็หวังว่ากฎหมายมันจะศักดิ์สิทธิ์พอ I don't ที่ว่า know. คน I'm ผิด just จะลงโทษได้ passing judgment. I shouldn't though, but I ผม feel เอง like ก็ he หวั did. งว่า ความเสียสละของพวกเขาคงไม่สูญเปล่าขอตัวกันสารวัตร ครับ สวัสดีครับคุณมนตรี เราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่า หน้าตาคุ้น ผมหน้าคล้ายพ่อผมนะครับ พ่อผมเป็นตำรวจ คุณมนตรีอาจจะเคยเห็นหน้าพ่อผม ๆเป็นตำรวจเหรอ ท่านเป็นตำรวจชั้นสารวัตรตายไปพร้อมกับแม่ผม จากอุบัติเหตุที่ถูกสร้างขึ้น เมื่อ10 ปีที่แล้ว Mm. เชิญแขกทุกท่านที่มาร่วมงานเชิญเข้าด้านในก่อนได้เลยนะคะ งานกำลังจะเริ่มในอีก 5 นาที Was it him? อ้าวถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ I guess it was him. ไอ้ทาน กูบอกมึงแล้วใช่ไหมให้ใจเย็นๆ เดี๋ยวก่อนทาน ผมขอคุยกับคุณหน่อย Oh, yeah, he's gonna be pissed because he heard that, you weren't. It wasn't like hush hush. ครับ สารวัตรมีอะไรหรือเปล่าครับ ผมขอย้ำคุณอีกครั้ง Mm-hmm. ว่าหน้าที่ของเราในวันนี้ คือการรักษาความปลอดภัยของแขกคนสำคัญที่มาร่วมงาน แค่นั้น ผมทราบครับ แต่แค่ไม่คิดว่าคนที่เราจะต้องมาดูแล จะมีมนตรีอยู่ในงานนี้ด้วย สารวัตรเองก็ทราบไม่ใช่เหรอครับ ว่าเบื้องหลังของคุณมนตรีกับเครือข่าย แต่ ยา ห เสพ น้าที่ของเราคือการให้ความสำคัญกับคำว่ากฎระเบียบและขั้นตอน เขามาในฐานะแขกร่วมงาน หรือคุณพบเห็นอะไรที่มันผิดปกติ หรือมีหลักฐานอะไรที่บ่งบอกว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยในงานวันนี้เหรอ ไม่มีครับ งั้นก็ไปทำหน้าที่ที่คุณต้องทำ Yeah, Tarn. รับทราบ Check ครับ your feelings in the door. As my law professor usually told me. In the beginning, you're not allowed to feel stuff because feelings causes biases. So check your feelings at the door. Look at the evidence. Look at the law. Evaluate the facts. Nothing else. Nothing more. Sympathy, empathy, you are allowed to feel them, but they are not allowed to be in your พยาจะไปไหน work life, to be honest. พี่จะไปไหนเนี่ย That's when I realized becoming a criminal law attorney was not for me. ปล่อยให้เพื่อนเขาทำงานบ้างเถอะ จริงด้วยค่ะ โมเมนต์สำคัญของงานกำลังจะเริ่มแล้วด้วย ได้ข่าวว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นงานโซโล่เอ็กซิบิชันครั้งสุดท้ายของศิลปินแล้วนะคะ จริงเหรอคะพี่ดาว น่าเสียดายนะคะ เพราะว่าครั้งนี้จะเป็นงานแสดงเดี่ยวครั้งสุดท้ายของคุณอาร์ตพาคินด้วยค่ะ Yeah, that's ไม่ได้ อันนี้มันเร็วเกินไป I
So did that murder already happen? ชายคนนั้นคุณแน่ใจนะว่าไม่มี ค่ะ ฉันแน่ใจค่ะ ว่าร้านของฉันไม่เคยซื้องานศิลปะของคุณ Or was it a murder? Or what's going to happen? Something is obviously going to happen. It's gonna be connected to Cow, มีวิธีทาง his ที่ lover. But ถึง why? แม้มันจะผลักให้คู่รัก ต้องพลัดหลงกันไปคนละทิศละทาง แต่ด้วยความหมายอันเป็นสัจรักจะเชื่อมหัวใจแห่งรัก เอาไว้ด้วยกันเสมอ ผมด้วยเงื่อนไขแห่งโชคชะตากรรม และด้วยรอยอารมณ์แห่งความกรุณา Love Eternity บทความโดยเปาโล เควโล Very modern art. It's probably called something else. I should have paid more attention in art class. Contemporary? I think the dancing is at least contemporary dancing, right? But I don't know what the art style is called when you mix different art. And I mean, it's called mixed media when you do it on paper, but what is this called? When you have like contemporary art, well, dancing, and then he's doing an artwork in the middle of it, and with the help of their movements. Impressionist? No, that's something else, right? I don't remember.ขอบคุณที่มางานนะครับเส้นนะครับ ได้ครับครับ ขอบคุณครับ ได้ครับขอบคุณที่มานะครับ ได้เจอตัวสักทีนะครับคุณอาร์ต คุณมนตรี พูดเรื่องบ้าอะไรเนี่ยฮะก้าวไปไว้ที่ไหนผมไม่รู้เรื่องแกไม่ต้องมาโกหกแกเลิกคิดเลิกพอเจอสักทีว่าก้าวเป็นของแกเขากำลังจะแต่งงานกับฉันแกเลิกหลอกตัวเองได้แล้ว ร
หลอกเหรอหลอกเหรอกล้าพูดอย่างนี้ได้ใครกันแน่ใครกันแน่ที่มันตอแหลหลอกลวงก้าวบอกฉันว่าคืนนั้นเขาจะไปหาแกจะไปบอกแกว่าเขากับฉันกำลังจะแต่งงาน Well, กำลังจะมีครอบครัว no, that's not what he did, though. ขอร้องอยู่กับครอบครัวฉันได้ไหมฉันขอออกจากชีวิตฉันได้ไหม เป็นชีวิตผมล่ะชีวิตผมที่คุณสองคนเข้ามาทำลายล่ะใครล่ะใครจะชดใช้คุณเหรอคุณเป็นบ้าอะไรคุณคิดว่าคุณเจ็บเป็นคนเดียวเหรอผมก็อยากมีนะชีวิตคู่ครอบครัวที่มันมีความสุขผมก็อยากมีคุณไปตามหาแฟนคนที่อื่นเลยเขาไม่ได้อยู่กับผมสำหรับผมผู้ชายที่ชื่อก้าวเขาตายไปแล้วแกทำอะไรก้าวแกทำ หยุดผมขอโทษครับI don't. Yeah, did he kill him? We don't know. Because there were a lot of red paint there, but it could have been paint, could have been blood, but he was like in the shower. But that could just been him being sad. So why did the destiny change? Why didn't he kill Monty? Did the doctor do something? ทางออกเลี้ยวขวาตรงไปนะครับทางนี้เคลียร์คนเรียบร้อยรับทราบ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอ่ะน่ากลัวชะมัดเลยไม่พูดแบบนั้นดีกว่านะคะเดี๋ยวผู้ใหญ่จะเป็นห่วงค่ะพี่ดาว ทุกครั้งที่คุณก้าวกับคุณอาร์ตมาด้วยกัน คุณก้าวเขาดูรักคุณอาร์ตมากเลยนะ ไม่คิดว่าเขาจะมีคนรักอยู่แล้วมาหลอกคุณอาร์ตแบบนี้ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวพาคุณย่ากลับไปก่อนนะพี่คนต้องช่วยทุกคนที่หน่วยอะ พี่พยา คุณย่าครับกลับไปก่อนนะครับไม่ต้องห่วงผมกูว่ามึงกลับไปก่อนเถอะทางนี้กูจัดการเองกลับไปกูต้องเป็นห่วงมึงอีกอยู่ที่นี่กับมึงนี่แหละ งั้นดูแลตัวเองดีๆนะลูกนะย่าใจคอไม่ดีเลย ฝากดูแลพยาด้วยนะลูกนะทานนะครับ คุณย่าไปนี่พาคุณย่ากลับก่อนกลับก่อนครับคุณย่า ผมจดรายชื่อแขกในงานและบริต่อหมดแล้วครับ ส่วนคุณอาร์ตถูกส่งไปที่หน่วย ส่วนคุณนิ้งทำแผนไปแล้วครับ คุณมนตรีไม่ยอมไปให้ปากคำที่หน่วยครับเขาบอกว่าถ้าต้องการสอบปากคำให้ไปที่บ้านครับ เข้มพรุ่งนี้คุณกับธนไทยไปสอบปากคำคุณมนตรีที่บ้าน ครับ ผมขอเป็นคนไปสอบปากคำคุณมนตรีที่บ้านครับไม่ต้อง คุณกับใหญ่พรุ่งนี้กลับมาหาหลักฐานเพิ่มเติมที่นี่รวมไปถึงไปหาหลักฐานที่บ้านอาร์ตด้วยสารวัตรจะให้ผมไปบ้านอาร์ตทำไมครับผมสงสัยว่าการหายตัวไปของก้าวน่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับอาร์ตผมขอไปกระทานเองครับทำไมไม่กลับบ้านไปวะผมขอเข้าร่วมคดีนี้ด้วยครับสารวัตรครับ ตอนนี้คุณอาร์ตเหมือนจะอาละวาดคุมสติไม่อยู่แล้วครับหยุดไปก่อนไปหยุดไปก่อนหยุดให้ผมช่วยเถอะครับตอนนี้สถานการณ์กำลังวุ่นวายให้พวกเราจัดการดีกว่านะครับพี่หมอคุณอาร์ตเคยเป็นผู้ป่วยในการดูแลของผมให้ผมคุยกับเขาเลยครับสารวัตร
Yeah, sometimes crowding someone like that, trying to hold them down, is not gonna help them calm down. It's gonna make it worse, because fight or flight. คุณอาร์ตมองหน้าหมอนะครับ That is a more effective approach most of the time. สิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น But then again, he's a Naga, so he's probably คุณ gonna. อาร์ตไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนี้ ไม่ผมไม่ได้ตั้งใจ คุณอาร์ตไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ตั้งใจเลย ไม่ คุณอาร์ตใจเย็นๆนะครับ มองหน้าหมอ คุณอาร์ตไม่ได้ตั้งใจครับ มันเป็นแค่อุบัติเหตุนะครับคุณอาร์ต ไม่เป็นไรครับคุณอาร์ต I mean, คุณอาร์ตไม่ต้องกลัวนะ he nicked her after she pushed him. จะไม่มีใครมาทำร้ายคุณได้ทั้งนั้นนะครับ Okay, after that, it looked like he was gonna attack, but he really wasn't if you look at it. พาตัวกลับไป คุณอาร์ตเคยเข้ารับการบำบัดโรคฮิสทีเรียกับผมช่วงหนึ่ง ตลอดเวลาเขาใช้ศิลปะในการบำบัดร่วมกับยาในการรักษา Hysteria สุ isn't ดท้ายเขาก็แจ้งทางเราว่า a medical เขาอยากหยุด term, ยาและทำการ people. รักษาด้วยตัวเอง ต่อให้ป่วย แต่ถ้าทำผิด ก็ไม่สามารถใช้เป็นข้ออ้างในการที่จะไม่รับโทษได้หรอกนะครับ Yeah, it should be. ไม่มีผู้ป่วยด้านสุขภาพจิตคนไหนอยากจะประกาศว่าตัวเองป่วยหรอกนะครับ ผมว่าที่อาการของเขากำเริบขึ้นมาวันนี้ น่าจะมีสาเหตุอะไรบางอย่างมากระตุ้นทำให้เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้จนทำอะไรแบบนี้ลงไป คุณเองก็เคยเป็นไม่ใช่เหรอครับ ที่ควบคุมสติตัวเองไม่ได้ แต่อย่างคุณเนี่ย น่าจะไม่ได้เป็นเพราะว่าป่วยนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าลักษณะนิสัย แล้วก็บุคลิกภาพของคุณเองมากกว่า พี่อาร์ต Yep, Paya, don't let him rile you up. ขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่เข้ามาช่วย ด้วยความยินดีครับสารวัตร ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยอีกเนี่ย บอกผมได้เลยนะครับ ไม่มีแล้วครับ พี่ไปก่อนนะทาน ครับ Paya, you need to be a little bit more. I know it's your trait as the bird dude, but ไม่มีอะไรจะคุยกับมึง you're still human too, right? You lived your life as กูเนี่ย human. นะไร้สาระ There should be some human traits. Your human brain should be able to กูมันเหี้ย realize ขอ that โทษนะ you need to control yourself. Take a deep breath. ฟังกูนะ แต่ที่กูเป็นแบบเนี้ยเพราะกูเป็นห่วงมากเกินไปยังไงล่ะกูบอกไม่ถูก อะไรหลายๆอย่างทำให้กูรู้สึกว่า มึงกำลังจะจากกูไปทาน กูแค่รู้สึกใจไม่ดีอะฝันร้ายที่มากขึ้น เสียงจากผู้หญิงที่หน้าคล้ายมึง สิ่งที่หลวงพ่อเคยบอกกับเราไว้อะอะไรหลายๆอย่างทำให้กูรู้สึกว่ากูกับมึงอะมีอะไรที่ผูกพันกันมานานมากๆ และตอนเนี้ยสิ่งร้ายๆกำลังจะเกิดขึ้นกับมึง กูแค่ต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่งั้นมึงคงจะหายไปไหน กูทนไม่ได้ ใจ ทาน เย็นใจเย็น เฮ้ยใจเย็น ไม่เป็นไร ค่อยๆ มึงกำลังควบคุมตัวเองไม่ได้ Yeah, you are. ขอแค่มึงหายโกรธกู อาการบ้าๆอะไรพวกนี้คงจะหายไปเอง ให้อภัยกูนะ
ไปทำงานเถอะ Did that help? นี่คือประวัติของคุณอาร์ตที่สารวัตรขอมาครับ ขอบคุณครับ Where's the warrant? คุณอาร์ตมีปัญหาทางด้านการควบคุมอารมณ์ และควบคุมความวิตกกังวลของตัวเองไม่ค่อย You ได้ can't just make a request รวมไปถึง when ความ it สา comes มารถ to ในการควบ mental คุมพฤ things. ติกรรมของตัวเอง You เขา need ก็ a ทำได้ไม่เหมือน warrant, คนปก don't ติ you? I don't know. Thai might be different, but at least here in the Nordic แล้ว countries, I think in all โร of คนี้มัน European มีสาเหตุ countries, มาจาก and อะไร I ครับ think in the States, มันเกิดได้จากหลายสาเหตุครับ medical records, and especially those โร of คบุคลิกภาพ mental ทางฮิสเทีย health, ส่วนใหญ่มักมีสาเหตุจากการขาด are ความ under รักอย่าง patients' มาก privilege. อาจเป็นปมฝังใจตั้งแต่ And ในวัยเด็ก even police can't getพบเจ to อเหตุ them การณ์ if ที่ they ทำให้ผิด don't หวัง have อย่า a งรุนแรง warrant. นอกจากนี้อาจเกิดจากพันธุกรรม หรือการได้รับการเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะสม ผู้ป่วยประเภทนี้จึงต้องการความรัก และความเอาใจใส่เป็นพิเศษครับ I'm sorry, but that's just คืออย่าง BS. นี้นะครับคุณหมอ ที่ผมเชิญคุณหมอมาในวันนี้เพราะผมต้องการจะสอบ I don't know if it's a translation ผมอยากรบกวน issue, คุณหมอ but ให้ช่วยข้อสังเกต hysteria การณ์ is ให้หน่อย not ว่าในระหว่างสอบปาก a คำ medical diagnosis in คุณอาร์ต my เขาเป็นยังไงสภาพ what จิตใจ I เขา know. พร้อมที่จะให้ปากคำไหมหรือว่า That มีพฤ feels ติกรรม like อะไร something แปล from ก the ๆระหว่างสอบปากคำไหมครับ 1800s. ด้วยความยินดีครับสารวัตร ขอบคุณครับ That whole description was like from 1800s when you looked at hysteria in a medical book that women could have hysteria ผมได้ไปสืบสวนเพิ่มเติมมา sometimes. ปรากฏว่า Do you know how คุณ they มี cure การซื้อขาย that? ศิลปะของอาร์ตหลายชิ้นเลยครับ If not, you should Google it. I'm not going to discuss it, but you should Google it. คุณมนตรี That's where ไม่ได้ซื้อขายกับคนชื่ออาร์ตครับ pleasure toys comes from. No, it's not. They've been around for ages, but มนตรีมันน่าจะรู้ตัว yeah. ตัวทัน ผมว่ามันหนีมากกว่า ผมว่าความเกี่ยวข้องของสองคนนี้มันดูแปลกๆ นิ้งกับอาร์ตก็ดูจะเกลียดกัน แต่ทำไมนิ้งถึงได้เอางานศิลปะของอาร์ตไปขายได้ Mhm. คุณจะก้าวแล้วเหรอคะ ยังครับ ถ้าอย่างแล้วคุณจะเรียกฉันมาที่นี่ทำไมอ่ะ ผมอยากขอสอบปากคำคุณนิ้งนิดหน่อยนะครับ อยากถามคำถามสัก2-3 คำถามเพื่อใช้ในการประกอบคดี คุณนิ้งรู้จักคุณมนตรีหรือเปล่าครับ มนตรีไหน ฉันไม่รู้จัก คุณมนตรีที่คุณเจอที่งานเมื่อวานไงครับ เมื่อวาน ฉันก็แค่ไปตามหาก้าว ถ้าคุณนิ้งไม่รู้จักคุณมนตรี แล้วทำไมคุณถึงเคยซื้อขายงานศิลปะกับทางเลขาของคุณมนตรีล่ะครับ Mhm. คุณนิ้งครับ คือทางผมเนี่ยได้เช็คธนาคารของคุณนิ้งหมดแล้วนะครับ เมื่อ2-3 เดือนก่อน มีเงินเข้าบัญชีจากงานศิลปะมาหลายแสนเลยนะครับ ฉันไม่รู้เรื่อง ฉันไม่รู้เรื่อง ก้าวเขาเป็นคนจัดการทั้งหมดอะไร ไองานศิลปะพวกนี้ก็เขาก็เป็นคนติดต่อกับอาร์ต ส่วนบัญชีนี้เขาก็ให้ฉันเปิดอ่ะ เขาบอกว่าเขาจะฝากเงินไว้ เพื่องานแต่งของเราอ่ะ คุณนิ้งแน่ใจนะครับ เพราะว่าถ้าคุณนิ้งโกหกเนี่ย มันไม่เป็นผลดีกับคุณนิ้งเลยนะครับ ฉันไม่ได้โกหก ถ้าคุณอยากรู้อะไร คุณไปตามหาก้าวให้เจอสิ คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้ทุกอย่าง ไปตามหาเขาให้เจอ กูว่าความสัมพันธ์ของคุณอาร์ตกับคุณก้าวไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานธรรมดาแล้วแหละ กูไปเจอเสื้อผ้าและของใช้ No, ส่วน they're ตัว not. ที่น่าจะเป็น I thought that ของ was obvious from แส what. ดงว่าสิ่งที่คุณนิ้งบอกว่าคุณก้าวกับ Yeah. คบกัน มันก็เป็นเรื่องจริงอะ Mhm. อืมแล้วที่สารวัตรสงสัยว่าการหายตัวไปของคุณก้าวอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณอาร์ตมันก็อาจจะเป็นไปได้ Well, maybe, but it's a big leap.
what I don't understand, what happened between him having his vision and the actual, like an hour later when that event actually started to play out, because Art did not go after Monty. So who got to Art before that, and why? Or who let the girl in มึงเห็นอะไรวะ to put the other กูว่ารูปภาพนี้ต้องมีอะไรบางอย่าง Yeah, that's ไอ้ทานว่าเราเจอหลักฐานสำคัญแล้ววะ I mean, if it's just one little blood stain, someone could have just cut themselves. But if it's a lot, that's different. จากการตรวจเทียบ DNA ของอาร์ตกับคราบเลือดที่พยาเจอและเก็บมาส่งตรวจผลคือคราบเลือดที่พยาเจอไม่ใช่ของอาร์ตค่ะ Yeah, but how big was the ครา blood บเลือดใคร stain? ไม่รู้ Because แต่ if ที่ it, รู้เนี่ยเลือดที่เจอที่บ้านอาร์ตตรงกับคราบเลือดแห้งที่ติดอยู่ที่ด้ามปากกาด้ามที่อาร์ตจะทำร้ายนิงค่ะ แล้วจากการสอบปากคำคุณนิ้งแจ้งว่าคุณก้าวหายไปเมื่อ3 วันก่อนผมไม่ลองให้สิงไปเช็คสัญญาณโทรศัพท์มือถือของคุณก้าวดูครับซึ่งจุดสุดท้ายที่พบสัญญาณคือบ้านอาร์ต นี่ครับนี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดจากซอยบ้านอาร์ตครับปรากฏว่าเมื่อ3 วันก่อนก้าวนั่งรถไปหาอาร์ตจริงๆครับแสดงว่าคดีนี้ไม่น่าจะใช่แค่คดีอาร์ตทำร้ายนิงแต่น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่คุณก้าวหายตัวไปด้วย but it's still very much circumstances. The blood stain probably wasn't big enough. คราบเลือดสถานที่เกิดเหตุ และข้อมูลหลักฐานต่างๆที่เกิดขึ้นในคืนวันนั้นตอนนี้ก้าวอยู่ไหน I wouldn't go to court on this. Not that I'm a criminal lawyer or anything, but yeah, the police would need to investigate more because it's still very much circumstances. คุณจำปากกา They need a confession or a body คุณได้ or more blood. A lot more. ผมกำลังคุยกับคุณอยู่กรุณาให้ความร่วมมือด้วยครับคุณได้ใช้ปากกาด้ามนี้ทำร้ายใครหรือเปล่าคุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นคุณไม่ผิดอะไรเลยผมผิดเองStill not. ผมไม่โกรธคุณต่อไปนี้เราจะอยู่ด้วยกันจะไม่มีวันพัดพรากจากกันอีกคืนนั้นก้าวไปที่บ้านของคุณใช่ไหมเขาไปบอกเลิกคุณเพราะกำลังจะไปแต่งงานกับคุณนิ้งใช่ไหมครับ That's not really. เราตรวจสอบแล้วว่าบนปากกาด้ามนี้นอกจากจะมีคราบเลือดของคุณนิ้งอยู่ That's not what they showed in the beginning, though. So. คุณฆ่าคุณก้าวหรือเปล่าผมไม่ได้ทำ
รู้มาตลอด ผมไม่ได้ท คุณรู้มาตลอดใช่ไหมว่าคุณก้าวแอบเอางานศิลปะของคุณไปขายกับมนตรีแล้วคืนนั้น คุณมนตรีเขาก็ซิบอะไรกับคุณเขาขู่อะไรคุณ แน่ใจนะว่าจะไม่ขายผม ปากกาด้ามนี้หรือเปล่านะที่ใช้ทำร้ายก้าวรักเหรอวิตฐานชัดๆ คุณโกรธใช่ไหมที่คุณก้าวหลอกคุณ ใช้ความรักของคุณหาเงินเอางานศิลปะของคุณไปขาย แล้วทิ้งคุณไปแต่งงานกับนิ้ง ไม่ ผมไม่ได้ทำ มันเป็นอุบัติเหตุ ผมไม่ได้ทำ Psychosis? คุณก้าวตายแล้วใช่ไหม ข ค อ รับ โทษผมขอโทษนี่คุณเลิกโทรมาสักทีได้ไหม ผมกำลังจัดการทุกอย่างอยู่ ใช่ ผมไม่ได้รักเขา ผมหลอกใช้เขามาตลอด นี่ใช่ไหม ที่คุณอยากได้ยิน อาร์ตฟังผมอธิบายก่อน คุณมันเลว อาร์ตปล่อย ปล่อย อาร์ตที่ผ่านมามีอะไรจริงบ้าง คุณบอกมาสิมีอะไรจริงบ้างหรือเมื่อกี้เหรอ แล้วเมื่อกี้จริงไหม หรือว่ามันก็แค่เรื่องโกหกอีกเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่อาร์ตผมรักคุณจริง ผมรักคุณจริงๆใจเย็นก่อนนะอาร์ตคุณใจเย็นก่อนนะ คุณใจเย็นก่อน ไม่ อาร์ตฟังผมก่อน ไม่ผมก่อนอาร์ตผมเคยคิดว่าผมจะให้โอกาสคุณ ผมเคยคิดว่าถ้าคุณรักผมจะลองให้โอกาสคุณดู แต่นี่มันเลวเกินไป ผมจะเอางานทุกชิ้นของผมคืน แล้วผมจะแจ้งความคุณกับไอ้ผู้หญิงของคุณพวกมึงต้องชดใช้ที่มาหลอกกู So they fought. Yeah, because him hurting him is different from him killing him. But he killed him. The thing is, I feel like it's probably more complicated. มันเลว ต้องชดใช้ คุณต้องชดใช้สิ่งที่คุณทำลงไป คำโกหก คำหลอกลวงทั้งหมด He can't seem to differentiate from reality from what's going on in his mind. So yeah. In Sweden, that's where we would get a psychiatrist in there and see if he was at sound mind when he killed him. If not, he would be judged to psychiatric care, which is different from prison, but it's still kind of a prison because you can't leave until the doctors tell you that you are healthy enough. Normally that just don't happen to those who end up there because they are so far gone that yeah. So a lot of people think that's a way to go get off from murdering someone, but it's actually really hard. ไอ้ทาน And it's still kind of a prison. ตัวไปกับคุณก้าวจะไม่เกี่ยวกับคุณอาร์ตวะ มึงจำวันที่คุณอาร์ตพูดเรื่องความรักในวันเปิดงานได้ไหม กูรู้สึกว่าคุณอาร์ตเขาพูดด้วยความคิดถึงเสียใจ I don't แล้วก็โหยหาถึงคนรักที่ต้องจากกัน มันไม่มีความรู้สึกของคนที่โกรธหรือเกลียดกันเลย นี่ yeah. มึงกำลังจะบอกว่า คุณอาร์ตเขายังรักคุณก้าวอยู่ Either he's not of sound mind and he has a hard time, ที่ยังรักกันอยู่มันก็มี you know, he's fluent in his feelings,
or something else is going on and เป็นกู someone นะ is ถ้ากู using รัก the ใครสัก fact ค that น he is a bit กูจะไม่ยอมให้เขาจาก he กูไป has แน่นอน trouble with กู reality จะตามหาคนที่กูรัก แล้วจะทำทุกอ and ย่างเพื่อให้เขา pinning กลับ him มาอยู่ for กับ the กูให้ได้ murder. And I'm แล้วก็อยาก feeling ให้ that มัน it's ตาม number 2 in this case. แล้วเป็นมึงอะมึงทำเหมือนกูปะ Hmm. So when is Paya gonna talk about with Tarn about the doctor? What are you seeing? "ความรักมีวิถีทางที่ยิ่งใหญ่ ถึงแม้มันจะผลักให้คู่รักต้องพลัดหลงกันไปคนละทิศละทาง แต่ด้วยความหมายอันเป็นศัตรูความรักจะเชื่อมหัวใจแห่งรักเอาไว้ด้วยกันเสมอมันด้วยเงื่อนไขแห่งโชคชะตากรรม และด้วยรอยอารมณ์แห่งความคนึงหา Love Eternity บทความโดยเปาโล เวโร คุณเลิกโทรมาสักทีได้ไหม ผมกำลังจัดการทุกอย่างอยู่ อย่านะนิ้งผมบอกคุณแล้วไง คนที่ผิดทั้งหมดก็คือผม มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาร์ตเลยอ๋อใช่ ผมไม่ได้รักเขา ผมหลอกใช้เขามาตลอด นี่ใช่ไหมที่คุณอยากได้ยิน ผมเลือกที่จะอยู่กับคุณ แต่งงานกับคุณ คุณก็ควรจะอยู่ด้วยแล้วนะนิ้ง Mm-hmm. อาฟังผมอธิบายก่อนเลย But I mean, did you really listen to what he was saying? He was yelling at her that she's forcing him to tell her that. But it doesn't really mean anything. ที่ผ่านมาทั้งหมดมันมีเรื่องไหนจริงบ้าง เมื่อกี้จริงเหรอ หรือว่ามันก็แค่เรื่องโกหกอีกเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่อาร์ตรักคุณจริง ผมรักคุณจริงๆ เนี่ยเหรอรักอะ Like he's only telling her what she wants to hear because she keeps on bugging him about it. ของเรา It doesn't make it ต่อ true. ให้คุณมีใครอีกคน แล้วคุณจะแบ่งความรักมาให้ผมน้อย That's how I read that conversation. ยังไงมันก็คือความรักมันจะมากจะน้อยมันไม่สำคัญผมขอแค่คุณรักผมก็พออะ คุณใจเย็นนะ ปล่อย คุณใจเย็นผมขอ ปล่อยปล่อย ผมเคยคิดว่าผมจะให้โอกาสคุณ ผมเคยคิดว่าถ้าคุณรักผม ผมจะลองให้โอกาสคุณดู แต่นี่มันเลวเกินไป คุณเลวกับผมอะผมจะเอางานทุกสิ่งของผมคืน แล้วผมจะแจ้งจับคุณ แล้วก็ไอ้ผู้หญิงของคุณด้วยพวกมึงต้องชดใช้ที่มาหลอกกูปล่อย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 ไม่งั้นเราจะฆ่าคุณ I mean, I'm just gonna ask a question here. That pen, what is that? I mean, do you know how much force you need for that to happen? Yeah, it's probably pretty sharp, but it's not like you're gonna sever the aorta with a pen, people. So yeah, he hurt him, but it didn't kill him. That's what I didn't get from the beginning. How can you kill someone with dragging a pen like this?
is not a knife, it's not a sword, it's a pen. If you stab at the correct place with that pen and use a lot of force, like a lot of force, all your body weight, sure, you might puncture the aorta, but you have to know where the aorta is and you have to do it like, you know. But to just, in a fight like that, it was a pen. Yeah, he's gonna bleed a little bit because it's gonna be like, you know, a wound. But he's not gonna die from it. So something else must have happened. What was that? คุณอาร์ตไม่ใช่คนร้าย Yeah. คุณรู้ได้ไง Vision, but he can't really. สิงห์หาข้อมูลให้กูด่วนเลย Oh, well, yeah. I mean, he could ask for the. And there would have been a lot more blood on the painting and on the floor. Blood is hard to clean. Hard to clean. And I don't think art knows how to clean off blood. Well, he could use the chemicals because of the artwork, but yeah. ถ่ายไว้ถ้าหยดเลือดนี้ตรงกับคราบเลือดที่ติดอยู่ที่ด้ามปาก At least กา in เราก็จะได้รู้ความจริง Yep. แล้วว่าคุณก้าวเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า หรือว่าโดนอาร์ตฆ่าตายไปแล้ว ถ่ายไว้ But that's still not enough blood for ม someone องไป who หน่อย จับหน่อย was bleeding to death. Do you know how much blood a human body contains? I mean, it's not super much, but it's still a lot more than people think. And you need to lose quite a lot of it. หยดเลือดที่เจอบนรถแท็กซี่อ่ะมันตรงกับคราบเลือดที่อยู่บนต้น Mm-hmm. แล้วมันใช่คราบเลือดของคุณก้าวไหม ใช่ จากการตรวจเทียบจากพวกเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ที่พยายามมาจากบ้านอาร์ต DNA ตรงกันยืนยันว่าเป็นของก้าว Well, you still don't know that it's cows. You are assuming it's cows. Because you don't have what I know, a DNA sample from cow. แล้วอยู่ๆก็ขอลงข้างทาง Should be easy. Just get a toothbrush or something. But I haven't heard you say that you have it. So you're just comparing the different samples to each other. You don't know that it belongs to ตร cow. วจสอบบริเวณนั้นแล้วมันเป็นพื้นที่รก You're ร้างมีบ้านคน assuming. เลยไม่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดว่าก้าวหายตัวไปไหน มาพอดีเลย สารวัตรเรียกประชุม เดี๋ยวก่อนทุกคน เราปล่อยตัวคุณอาร์ตไปได้แล้วใช่ไหม คุณอาร์ตเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของคุณก้าว ให้สารวัตรตัดสินเถอะ เราไปประชุมกันก่อน Yeah, it's not up for you to decide. There is a hierarchy, I think. Or do you want him to go after Monty? Or do you just feel for him? I'm guessing the inspector has to sign off on the release. ผู้เหยียบมันก็มีความรุนแรงขนาดไหนครับ เกิดได้หลายระดับมากเลยครับ อ้าวพี่หมอสวัสดีครับ คุณหมอครับ อย่างเคสของคุณอาร์ตมันสามารถรักษาหายได้ไหมครับ ถ้ารักษาได้มันต้องใช้เวลานานขนาดไหน จากสภาพจิตใจที่เจอมาอย่างหนัก เท่าที่ผมดูก็คงต้องใช้เวลาสักพักครับสารวัตร แล้วนี่คดีของคุณก้าวคุณอาร์ตจะเป็นยังไงบ้างครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีส่วนเกี่ยวพันกับการหายตัวไปของก้าวแต่ก็คงถูกดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายครับ I mean, come on. นี่ถ้าคุณอาร์ตยอมถอยตั้งแต่รู้ว่าคุณก้าวมีแฟน ผมว่าเหตุการณ์แบบนี้คงไม่เกิดขึ้นหรอกครับ ความรัก มันก็ต้องมีทั้งคนที่สมหวังและก็คน She ที่ไม่สม pushed หวัง him.
ถ้ามันรักไปแล้ว he lashed out บางทีจะให้ตัด yes ใจ but มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ถึงมันจะไม่ง่าย at แต่ถ้า least มัน here in จำเป็น Sweden บางที that ต้อง would ทำนะครับ be เพราะอะไรที่มันไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรก a fine ต่อให้ฝืนแค่ไหนมันก็ไม่มีประโยชน์ ใช่ครับ probably because ถ้า it ไม่ was ใช่ก็อย่า not ฝืน you know ปล่อยให้คนรักกันเขาอยู่อย่างมีความสุขดีกว่า อย่ามาขวาง ถอยไปตอนนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลา แต่ถ้าผมรักมากเนี่ย ผมจะยอมเสียเวลานะครับคุณพยา และผมจะทำทุกวิถีทางให้คนที่ผมรักมาอยู่ข้างๆผมให้ได้ แย่งไปทั้งที่เขาไม่ได้รักเลยนะครับ มันไม่เห็นแก่ตัวหรือเลวไปหน่อยนะครับ ใส่อารมณ์ไปหรือเปล่าพยา ขอโทษครับสารวัตรพอดีผมอินกับชีวิตจริงช่วงนี้อะครับพอดีจะมีคนมาแย่งของผมไป ดีนะที่ผมเป็นคนเชื่อฟังคำสั่งสอนของหลวงพ่อครับ ให้รักษาศีล 5ความรักผมถึงได้ราบรื่นแบบเนี้ยเนาะ การเมสุมิชฌาจาราละเว้นจากการประพฤติผิดในกามนะครับ แล้วก็ มุสาวาทา อย่าพูดปด สาธุเนาะ So is the doctor like employed or is he a consultant or how come he's privileged to privileged information? Just because he was the doctor of one of the suspects doesn't mean he's part of the team and can look at all the case information. So is he like a consultant or what? There are a lot of things in these episodes that just don't make sense. I love it. I still love this series, but some of the details in these episodes is a bit iffy. I mean, it's a fantasy series, so sure, but still. แล้วนี่ทานจะกลับบ้านเลยไหม เดี๋ยวพี่ไปส่ง ไม่รบกวนคุณหมอดีกว่าครับ เฮ้ยทาน เราต้องรวบรวมข้อมูลและหาหลักฐานเพิ่มเติมอีก มันน่าใช้เวลานาน ไม่ต้องให้เขารอไปส่งเลย งั้นวันนี้พี่หมอกลับไปก่อนเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวทานจะกลับกับพยา ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ ว่าทานจะกลับกับผม Paya, stop gloating. Just เดี๋ยวผมจะส่ let งให้ it ทาน be. ให้ถึงห้องเลย ฝากด้วยนะครับ คุณพยา ครับไปเลยทาน ฮัลโหลครับพี่หมอ ฮัลโหลทาน พี่ถึงบ้านแล้วนะ โอเคครับพี่หมอ พักผ่อนนะครับ ต้องโทรเช็คตลอดเวลาเลยหรือไงวะ น่ารำคาญชิบหาย เรื่องคดีของอาร์ตพรุ่งนี้ค่อยคุยกัน วันนี้กูอยากกลับไปนอนแล้ว เดี๋ยวแยกกันตรงเนี้ย เอาเดี๋ยวอ่ะ นี่แปลว่ามึงจำไม่ได้ใช่ไหมว่ามึงบอกว่าจะกลับกับกูอะ กูพูดตัดปัญหา เพื่อไม่ให้มึงทะเลาะกับพี่หมอ ไปกลับกับกู ไม่ไป ไอ้ทาน กูอยากให้มึงไปกับกูจริงๆ กูมีเรื่องจะเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์อะไร ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ดิ เชิญ Okay. เฮ้ย รอกูด้วย So I guess was that the doctor looking at them, or why did they film like that? Because it felt like someone was looking at them. กูก็แค่อยากให้มึงมารบกวนบ้านกูบ้าง เพราะกูรบกวนบ้านมึงบ่อยแล้ว จะได้แฟร์ นี่มุกชวนคนมาบ้านของมึงเหรอ โอ้ยนี่บ้านมึงหรูหราเหมือนกันนะเนี่ย
ชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่อน้ำมามิค่ะ สวัสดีครับ น้องนามามิ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะน้ำมามิชื่อแมวค่ะ หนูชื่อพารานีค่ะ สวัสดีครับน้องพาราณี สวัสดีค่ะพี่ทาน นี่น้องสาวมึงเหรอ ไม่ใช่อ่ะ แม่ ยินดีต้อนรับจ้า สวัสดีครับ คุณย่า สวัสดีจ้าแหม่มารวดเร็วทันอาหารย่าร้อนๆเลย นี่สรุปที่บ้านมึงรู้เหรอ ว่ามึงจะพากูมาเนี่ย เมียว เรื่องคดีเรียบร้อยใช่ไหมคะพี่ทาน พอดีนีตามข่าวอยู่ พวกพี่นี่เก่งมากๆเลยค่ะ คุณย่า ใช่ สมัยเนี้ยนะ จิตใจคนเปลี่ยนสังคมก็เปลี่ยน เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ย่าตามข่าวนะก็เข้าใจเหตุผลนะว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เขาทำอะไรอย่างชั่วร้ายเนี่ย มันต้องมีแรงกระแทกจิตใจที่มันทำให้จิตใจเนี่ยมันไม่ดีเลยก็เลยส่งผลให้เขาเนี่ยทำทุกอย่างอะด้วยอารมณ์ชั่ววูบแต่คนสมัยนี้นะโอ้โหยากเกินจะเข้าใจจ No. ริงๆนะจิตใจเขาเนี่ย จริงด้วยค่ะคุณย่าไม่เหมือนน้ำมามิเลยน้องน้ำมามิ But it's more talked about these days. เอาเข้าจริง ๆ มันก็วนเวียนอยู่กับเรื่องเดียว การไม่ซื่อสัตย์ การโกหกมุสาวาทา แล้วก็กิเลสตัณหาที่ทำให้คนประพฤติผิดในกาม โอ้พี่ทานนี่เก่งจังเลยนะคะ เข้าใจเรื่องพวกนี้ด้วย หลวงพ่อสอนมาดีครับ แล้วนี่ผมชวนทานมาบ้าน ใจคอคุณย่าจะให้ยืนกันอยู่แบบนี้เหรอครับ ผมหิวแล้วครับคุณย่า ก็โอเค ย่าก็พร้อม ย่าน่ะเตรียมกับข้าวไว้พร้อมเลยลูก แล้วก็เราเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้อ่ะทานไปกินข้าวกับย่า ดีใจจังเลยในที่สุดเราก็มากินข้าวด้วยกัน ย่าเนี่ยได้ยินแต่พ่อพญาเนี่ยเขาพูดถึงเอาบ่อยๆ เอ๊ะไม่ใช่พูดถึงสิ เขาฝันถึงบ่อยๆไง Mhm. ไปยืนอยู่ตรงนี้นะ ไปลูกปะทานข้าวกับย่า สนใจคนอื่น So does Grandma knows about his crush? คุณย่าเป็นชิปเปอร์แล้วจ้า มันตบหน้าเลย ไปกินข้าวกันเถอะนะ So if you want him to do something, just say, I'm gonna tell Grandma. แล้ว I'm gonna call Grandma. Because apparently he kind of listened to her. จัดมาเอง เอาใจเดียวกันอีกแล้ว จะหลุดนี่เล่าให้ย่าฟังมาสิทำอะไรเปิ่นมากป่ะ อร่อยครับ ย่าเองย่าเอง Mm-hmm.เชิญ ห้องนี้เวลาว่างกูชอบมานั่งวาดรูปเล่น กูกลัวน้ำตั้งแต่ตอนนั้น กูก็เลย พยายามอยู่ใกล้ไว้อะจะได้ชิน Uh-huh.
กูก็พยายามอยู่เหมือนกันเฮ้ยทาน So you're not gonna tell him about the doctor? I mean, I guess you don't think he's a Naga, but you kind of suspect he's something. ตอนที่กูเจอมึงครั้งแรกที่ค่ายมึงรู้ปะโคตรอยากกอดมึงเลยว่ะ มึงเวอร์ละมึงยังจำหน้ากูไม่ได้เลยแต่ก็บังเอิญเนาะแต่สุดท้ายก็เป็นกูที่จูงมือมึงออกมาจากตรงนั้นไม่ใช่เหรอวะ Mm-hmm. มึงคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆเหรอวะไอ้ทานกูรู้สึกดีกับมึงมากๆนะเว้ย At least he said it. We know. พูดจริงๆนะกูก็สับสนกับตัวเองเหมือนกันน่ะว่าทำไมกูรู้สึกแบบนี้แต่กูเพิ่งมารู้ความจริงทั้งที่กูเพิ่งเคยเจอมึงแล้วยิ่งกูได้อยู่ใกล้มึงกูก็ยิ่งรู้สึกว่าชีวิตนี้กูจะเสียมึงไปไม่ได้อีกกูอยากใช้ชีวิตที่มีมึงอยู่ข้างๆในทุกๆวันนะเว้ยและมันเหมือนกับว่ากูเคยรู้สึกแบบนี้มานานมากแล้วจริงๆกูรักใครไม่ได้หรอกพยา That's not true. We talked about this. เพราะถ้ากูรักเขากูจะต้องเสียเขาไป Well, yeah, that's life. And you don't know, you might die before him, but you know. แล้วกูก็ไม่อยากเสียมึงไปกูอยากมีมึงอยู่ข้างๆกูแต่กูก็ทำได้แค่เนี้ย Well, you know, that's love. Sorry. มึงอย่าบังคับกูเลยพยา Sorry to break it to you, but you already love him. เพราะกูไม่อยากเสียมึงไปจริงไอ้ทานงั้นกูจะทำทุกอย่างเพื่อให้กูได้อยู่กับ Mm-hmm. กูจะไม่ไปไหนกูจะอยู่ข้างๆมึงกูจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้มึงเสียใจหรือเสียกูไปกูสัญญา So, is it a dream or not this time?
I feel like it's still a dream because we have the purple and we have the little bit of a haze. But then we got the real kiss outside, so it might not be a dream. I told you this was gonna be a problem. Because of all the dream scenes we already had. That when we're getting the real, we won't know. But it's pretty. Maybe it's the real thing because they left the hazy thing. They still have the purple though, so... And they used the same purple filter, and here we got the hazy thing, and now we got the music. So is it a dream or not? Not that it really matters because it's a beautiful scene, but you know, clever. I get a feeling it might be a dream, but it might also be real. I guess we're gonna find out next episode. Maybe? So it was real. This time it was real? I think we gotta be left with you decide if it's Tarn dreaming or if it's real. Yeah, when is it gonna show that book? I've been asking the entire episode. Okay, so that was The Sign, episode 7. I do really enjoy this show. Or should I say, I love this show. I truly love this show. This episode, though, had some issues. Because if you don't been around here, you know, you might not know this, but if you have been around, you know that, you know, I take mental health very seriously. I've been in therapy for a lot of years. I don't like when you make up mental health issues in TV series that are not real because people will think it's real. I know. It's like saying that you watching a medical show and think that everything is gonna be all real. And you know, if you ever see a medical professional react to like Grey's Anatomy, they're gonna laugh their ass off. Now, I am not a mental health worker, but to me, what I know, hysteria is not a thing. You can be psychotic, you can be schizophrenic, you can have issues with reality and, you know, stuff like that. Normally, that's schizophrenia or a psychotic break, and that could be long term or just short term. And to big degree or smaller degree. But hysteria, for me, that is a fake diagnosis you used to give to women to explain why they were emotional. And it was, you know, it was used to make us compliant and do horrible things to us in psychiatric hospitals. If you ever look up
at least in Western culture, if you Google hysteria women mental hospitals, you will find horrendous stories. Some are quite funny though, because there was a time when hysteria was, cured with sexual activities that a doctor performed on a woman. So, yes. Look it up. So for them to use that in this show, I don't know if it's a Western thing that's why I was so what, or if it was a translation problem and they were saying something else, but the translated into hysteria. It's just, when you use a medical term that was used in a certain context, it throws me off. And then there were the whole thing. Why was the doctor given a seat in the... Did they make him some kind of, consultant in this case? Why could he read the police files? Why could he get so much information about this case? That would not have happened, even though he is a doctor for one of the suspects. Absolutely not. He would not been able to sit in that room. So what Paya should have asked, if he didn't want the doctor in the room, it was, what are you doing here? You're not part of this team. Then the inspector might have said something like, well, we brought him in as a special mental health consultant. He's gonna sit with us this meeting because we're gonna discuss X, Y, and Z. But when we're discussing Z, he's gonna leave the room. I don't know. That was weird. But again, it's like watching Grey's Anatomy and expecting it to be perfectly... Every single thing they talk about and do is like perfect representation of how it is to work in a hospital and how every case, and that, that's not gonna happen. So of course it's not gonna happen here either. It's just they've been so good so far that I was a little bit thrown off about oh yeah, it's a drama. I mean, we know it's a drama, but it was so obvious in this episode. It was nearly, yeah. But it was still very good. I love the story. It's so engaging. I was so engaged in art. It just felt, it felt too put together that he was the murderer. We still don't know who is the murderer or if Cow is alive. Because again, as I said during the episode, the whole killing him with a pen. It's a pen, people. I know. But I could let that slide because, again, it's a drama and drama over-exaggerated. And it could happen. You can technically kind of kill someone with a pen, but it's not when you do that. Not that emotion. The emotion they showed in the first vision would have been more appropriate, where he stabbed him and he probably got the aorta, but you have to kind of know where that is. And I don't. I know it's somewhere around here, but there are a lot of things, and a pen is like tiny. And there are a lot of other things you can hit here, like the windpipe and stuff. And yeah, okay, you can kill someone by hitting the windpipe too, but that would not bleed as much. That would bleed tiny bit. Tiny bit. And then you have like muscles and, there are a lot of things you can hit that won't do anything. And what he did was, cut. And to cut through muscle, tissues, all of that crap, you need a lot of force and something a little bit bigger than a pen. Even though it was a fountain pen.
You need, yeah. So that was the first thing that threw me off. But, sure, it's a drama, whatever. They could probably make it work or whatever. I can get into that. But then it started to really feel like, no, it's too easy. It's not him. And then that was right. It wasn't him. At least not what we know. I do feel like the doctor, if he's still a Naga and not a rebirth, if he's still, the same Naga, I don't know, do they live forever? I read up on the Garda Naga dispute thing and how the Garda didn't know how to kill the Nagas because the Nagas could swallow stones and make themselves super heavy, and then the Garda that was trying to catch them got so exhausted when they tried to lift them that they died. But then someone ratted the Nagas out to the Garda and they started lifting them in their tails so they would throw up the stone, and that was apparently because that was the only defense mechanism they had against the Guard. I don't know, but that's what I read on the internet. So yeah, apparently they hate each other. Not sure why, but they do. So yeah. But I don't know if Nagas live for like forever. If something doesn't kill them. So is he the same Naga that has lived since Thorn and Paya were alive the first time, or is he also a reborn thing? Because he seems to know stuff about Paya's personality and that he's a rebirthed Garda. And he seems to know that Tarn is, a reborn Naga, and he seems to know a lot more about his powers and how to use them. So my question is, does he have is he a psychiatrist because he has some kind of he could alter people's memories and mentally, do stuff? Because if that is the case, and if Art was the patient of him, would that mean, that that the doctor could have altered his memories? Maybe. And that might have caused a psychotic break. It might not even be Art's fault. It might be the doctor's. I'm just spinning here. But I feel like that could be like the greater connection thing that they have to kind of figure out. I could be wrong. But I feel like that's a possibility that is what's going on, that the doctor is just playing havoc on people. Because he's a Naga that's lived for 5,000 years or something. I don't know. I don't like the doctor, okay? I just don't like him, okay? And that, I guess, makes me want him to be a Disney villain. I don't know, but I guess that, yeah. Anyway, I love this episode, even though it had some funny things, I guess. But yeah, that was it. I will talk to you next time. Bye!